วัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะกลับมาอีกแล้วกับ How to นะคะเรียกว่าเป็นพาเลตไกด์อีกหนึ่งพาเลตที่อยากจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันเนื่องจากว่าอินมากแล้วก็เพิ่งไปสอยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะก็คือนี่เลย MAC นะคะ X กับ Pony Park นะคะต้องบอกว่าสำหรับ Pony เนี่ยถ้าใครที่ดูพวกคลิป YouTube หรือว่าแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราจะรู้จักอยู่แล้วเขาเป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็เมคอัพอาร์ติสต์แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางด้วยนะคะเป็นชาวเกาหลีนะซึ่งเมย์ชอบผลงานเขามากและผลงานแต่ละอย่างก็ค่อนข้างน่าแต่งตามน่าใช้น่าปังตลอดนะคะล่าสุดคือเขาคอลลาบอเรชันกับ MAC เรียบร้อยแล้วนะคะกับคอลเลคชันของเขาเองต้องยอมใจเลยนะสำหรับโพนี่เนี่ยคือเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นเมคอัพอาร์ติสต์ที่มีแบรนด์ของตัวเองคอลแลบกับแบรนด์เครื่องสำอางหลายๆแบรนด์นะคะได้อย่างดูแบบไม่ตีกันเลยอ่ะคือแบบสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะรวมถึงล่าสุดคอลเลคชันนี้เขาก็ทำเป็น MV ด้วยนะคือแบบแปลกมากแล้วก็เป็นมิติใหม่ๆแล้วก็น่าใช้มากนะคะวันนี้ก็เลยจะเอาตัว Eyeshadow Palette ในคอลเลคชันของเขามาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดู How to look นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาฟีดแบ็กละกันสำหรับ Palette นี้เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะโอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพาเลตนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นพาเลตที่ส่วนตัวเมย์ชอบตั้งแต่ดีไซน์ของเขาแล้วด้วยความที่มันเป็นเหมือนไพ่ทาโร่เนอะแล้วก็เป็นแบบความเทาดำมีโลสโกเป็นเหลือบๆอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นจริตเราอยู่แล้วที่เรารู้สึกโอ้สวยจังเลยเปิดมาข้างในเนี่ยก็จะมีอายแชโดว์ทั้งหมด8สีนะคะซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าพาเลตไซส์เนี้ยตอนนี้เมย์ว่ากำลังดีคือมันไม่ได้เยอะจนเกินไปไม่ได้น้อยจนเกินไปเป็นปริมาณสีที่แบบใช้แต่งแมทช์ไปแมทช์มาได้นะคะแล้วก็แต่งเป็น everyday look ได้เมย์จะมีพาเลตลักษณะนี้อีกอันนึงคือของ Bobbi Brown จริงๆ Bobbi Brown ก็มีอีกหลายอันหน้าตาคล้ายๆกันมากเห็นปะคือมันจะเป็นพาเลตสำหรับเมย์นะไซส์ที่พกพาง่ายแล้วก็เป็นไซส์ที่ใช้ง่ายไม่ต้องคิดมากนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนื้อแมตต์เนี่ยจะมีทั้งหมด4สีนะคะมีชิมเมอร์1สีแล้วก็มีเป็นกลิตเตอร์วิงวิงที่เป็นแบบเหมือนความชิมเมอร์รีเฟกเยอะๆหน่อยอีก3สีนะโทนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความเป็นโรสโกลแล้วก็มีน้ำตาลที่อมแดงๆนิดนึงนะคะสำหรับเมย์รู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่ให้ลุคธรรมชาติคือจะเน้นการแต่งตาที่ดูแมตต์ด้วยซ้ำนะคะคือเป็นแมตต์น้ำตาลธรรมชาติแต่ว่าจะมีกิมมิคก็คือให้ชิมเมอร์หรือรีเฟกที่สวยมากทุกคนเมย์ว่ามันจะต่างจากชิมเมอร์ปกติคือถ้าชิมเมอร์ปกติมันก็รีเฟกตรงๆเลยแต่ไอตัวกลิตเตอร์พวกนี้มันจะเล่นกับแสงในลุคปกติเนี่ยคัดเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้เป็นฟิลประมาณนี้นะมันก็จะเป็นแบบซอฟต์สโมกกี้เอฟวีเดย์ลุคนะคะแต่ว่าพอเวลาเข้าแสงปุ๊บคือแบบวิ่งสวยมากทุกคนเพราะฉะนั้นลุคนี้คือเป็นลุคแบบ
ธรรมชาติสำหรับใครที่ไม่ได้แต่งหน้าหนักนะคะแต่ว่าพอแต่งหน้าออกงานอยากจะใช้กลิตเตอร์นิดนึงตัวนี้ก็จะทำให้อายเมคอัพของเรามันดูเด่นขึ้นมาได้เลยนะคือส่วนตัวเมย์แฮปปี้มากมันดูแบบมินิมอลหมายถึงว่าดูไม่ต้องแต่งเยอะนะคะแต่ว่ามีลูกเล่นนะคะพิกเมนต์เนี่ยตัวนี้ก็คือกลางๆนะคะไม่ได้เน้นความแบบเข้มข้นจัดมากเล่นการใช้ง่ายสบายๆนะส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยๆกับลุคแบบนี้คือมันเป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆนะคะนอกเหนือจากเจ้าตัว Eyeshadow Palette ตัวนี้นะจริงๆในคอลเลคชันเขาก็มีทั้งลิปสติกไฮไลท์แล้วก็แปลงนะคะที่ดีไซน์ออกมาเป็นแนวไพ่ทาโร่แบบนี้เลยสวยมากทุกคนคือถ้าใครไม่ได้มาสายอายแชโดว์นะคะอยากจะไปลองดูไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์เขาสวยมากเป็นการเหลือบที่เหมือนเจ้าตัวกลิตเตอร์ที่เมย์บอกไปเป็นแบบโปร่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นเฉพาะเหลือบนะคะพื้นผิวปกติก็คือจะเป็นผิวเราเลยนะอย่างวันนี้เมย์ก็แอบใช้อายแชโดว์นะคะมาไฮไลท์โหนกแก้มนิดนึงนะสำหรับตัวนี้ราคาปกติ 2,100 บาทแต่ว่าเมย์ซื้อค่อนข้างไวนิดนึงแล้วมันมีโปรโมชั่นลดอยู่ก็จะอยู่ประมาณ 1,800 นะคะอันนี้เป็น Limited Edition นะรีบถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูไม่รู้ว่ามันจะยังมีให้ช้อปปิ้งกันอยู่หรือเปล่านะคะแต่เมย์ว่าอย่างน้อยมันเป็นไกด์สีให้ได้เลยว่าเป็นแบบลุคโทนง่ายๆที่ทุกคนสามารถแต่งได้นะคะยังไงก็ลองไปเล่นที่เคาน์เตอร์กันดูก็ได้นะคะแล้วก็เผื่อใครมีโทนสีใกล้เคียงกันก็มาลองแต่งให้ดูมันแต่งออกมาแล้วมันชอบนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะเหมือนเดิมเลยสามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ